สวัสดีปีใหม่ 2563 ค่ะ ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ในหลักสากลอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีการเฉลิมฉลองปีใหม่อีก 2 แบบที่สร้างความสุขต่อใจได้ไม่แพ้กัน นั่นก็คือปีใหม่แบบไทยวันสงกรานต์ค่ะ และในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีที่มาใกล้ๆก็คือเทศกาลตรุษจีนปีใหม่แบบพี่น้องชาวจีน จะมีการเปลี่ยนนักกษัตริย์แบบจีนในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 เวลา 17:18 นาทีจากปีนักกษัตริย์กุลเข้าสู่ปีนักกษัตริย์ชวดปีหนูทองเนี่ยค่ะปีหนูทองมิดิถีเป็นธาตุทองหยางท้ายคลิปเดี๋ยวหมอจะมาบอกว่าปีไหนบ้างที่ชงไห่เฮงผัวนะคะเอาละค่ะพบกับการดูดวง10เรือนปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์คำทำนายตั้งแต่วันที่1ถึง15กุมภาพันธ์2563เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะไพ่10เรือนชุดนี้เป็นของคนที่เกิดวันอังคารนะคะไพ่ใบแรกที่กุมเกณฑ์ชะตาคือ5ดาบเมื่อไพ่5ดาบมีกุมเกณฑ์ชะตาอย่างหนึ่งต้องเตือนก็คือให้ระวังอารมณ์ตัวเองช่วงนี้จะหงุดหงิดง่ายค่ะมีคนทำอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่เข้าหูเข้าตาส่วนหนึ่งก็ด้วยอารมณ์ของเราเองนะคะขอให้ใจเย็นๆช่วงนี้มันจะมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่ขัดอกขัดใจไม่ได้ดังใจสักเท่าไหร่นักอาจจะไปเจอกับคนที่บ้าอำนาจอีโก้จัดมาทำท่าที่ไม่ดีใส่เราหรือให้ระวังตัวเราเองเราจะกลายเป็นคนอย่างนั้นเสียเองช่วงนี้จะมีความเชื่อมั่นและมั่นใจอะไรมากๆมากจนบางทีอาจจะไม่ฟังใครเลยก็ได้โบราณเรานะคะเวลาจะออกนอกบ้านถ้ามีเสียงจิ้งจกทักเนี่ยอาจจะต้องยั้งขาสักนิดนึงหันกลับไปดูฉันลืมไปนู่นไหมลืมไปนี่ไหมถอดปลั๊กไฟไปอะไรหรือเปล่าก็เรียกว่าจิ้งจกทักยังต้องชะงักดังนั้นเมื่ออะไรในช่วงเนี้ยเราเป็น5ดาบเนี่ยมันจะมีความเชื่อมั่นแบบสุดโต่งดังนั้นถ้าจะทำอะไรก็ขอให้เชื่อฟังคำทิ้งตวงท้วงติงทิ้งตวงฟังคำท้วงติงจากคนที่อยู่รอบข้างบ้างไม่ใช่ว่าสะดุดหยุดนะคะฟังแล้วพินิจดิไอ้ที่เขาทักเราเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมเราพลาดตรงนั้นจริงไหมถ้าพิจารณาถี่ถ้วนแล้วไม่ใช่คัดสรรด้วยเหตุและผลแล้วเมื่อไม่ใช่ก็เดินหน้าต่อไปแต่ไม่ใช่ละเลยนะคะเพราะต้องท้วงจริงเมื่อไหร่ที่เป็นไพ่5ดาบมาเนี่ยเราจะไม่ฟังเสียงใครแล้วความผิดพลาดจะเกิดขึ้นเพียงเพราะไม่ทบทวนตัวเองเชื่อมั่นจนเกินไปมาดมั่นจนเกินไปจนมองไม่เห็นข้อผิดพลาดนะคะมาดูด้านการเงินบ้างขึ้น7ไม้เท้าด้านการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ B บวกนะคะเหนื่อยมากเท่าไหร่ก็ได้มามากเท่านั้นแล้วอย่าหวังเรื่องโชคลาภนะคะเมื่อไหร่ที่กระเป๋าสตางค์เป็น7ไม้เท้าจะมาจากการเงินการงานทั้งนั้นแหละค่ะมาจากความเหน็ดเหนื่อยยิ่งเพียรพยายามยิ่งได้ยิ่งเหนื่อยเท่าไหร่เนี่ยฟ้าบอกทนไม่ได้แล้วคนนี้เหนื่อยมากฉันต้องจัดการหาเงินให้เขามากๆให้สมกับค่าเหนื่อยของเขานะคะมาดูสหัชชะตำแหน่ง PR ประชาสัมพันธ์เป็นตำแหน่งของญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านขึ้น3ไม้เท้าเป็นไพ่ของการที่จะได้รับการร่วมมือร่วมแรงไม่ว่าจะไปติดต่ออะไรกับใครช่วงนี้ก็ถือว่าฟ้าเปิดค่ะการติดต่อ PR ประชาสัมพันธ์การประสานงานการปล่อยคอนเทนต์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะได้รับการตอบรับที่ดีอาจจะมีข่าวดีจากเพื่อนบ้านญาติพี่น้องส่งข่าวมาชวนไปกินโต๊ะแชร์ดีจังตังอยู่ครบอะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้จะเป็นช่วงเวลาที่ได้พบปะเจอผู้คนที่เราคิดถึงไม่ได้เจอกันนานเป็นการรวมญาติรวมกวนในช่วงหนึ่งก็อาจจะด้วยว่าใกล้ตรุษจีนด้วยก็ได้และยังมาแถมด้วยวาเลนไทน์ด้วยเทศกาล2เทศกาลนี้ที่มาพร้อมๆกันเนี่ยก็เลยอาจจะเป็นช่วงรวมญาติรวมเครือญาติและมิตรที่ดีก็ได้นะคะมาดูด้านการงานบ้าง การงานมี3ถ้วย มีอัศวินถือเหรียญ มี2ไม้เท้าการงานอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะดีมากๆ อาจจะมีการได้ปรับเลื่อนตำแหน่งท่านใดที่รอตำแหน่งงานอยู่อาจจะมีการปรับยศปรับตำแหน่งถ้าหากท่านใดที่ไม่เป็นตำแหน่งที่ชัดเจนไม่ได้เป็นป้ายประกาศเป็นใบประกาศนียบัตรมีโต๊ะมีตังให้นั่งให้หออาจจะได้เงินพิเศษเข้ามาในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ได้มาก็ได้มีปรับให้โบนัสสวัสดิการเพิ่มขั้นเพิ่มเงินเดือน มาไม่ได้มาแค่ตำแหน่งค่ะมาพร้อมเงินช่วงนี้จะหน้าที่การงานจะได้รับการตอบรับจากเพื่อนฝูงให้การร่วมมือที่ดีนะคะลูกจ้างลูกน้องแม้แต่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตำแหน่งลูกจ้างลูกน้องไม่ได้เสียหายเป็นควีนถือไม้เท้าถือว่าจะแอคทีฟแอคชั่นทำงานดีมีไอเดียบันเจิดอาจจะได้ไอเดียดีๆจากลูกน้องมาพัฒนาองค์กรเพราะว่าตำแหน่ง
องค์กรสถานประกอบการร้านและบ้านเนี่ยขึ้น3ถ้วยนั่นแสดงว่าจะมีเรื่องดีๆมีการเฉลิมฉลองมีงานมงคลขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่ในฤกษ์ในยามดีขยายธุรกิจกิจการก็เป็นได้นะคะเมื่อมี3ถ้วยเกิดขึ้นในตำแหน่งบ้านและเป็นตำแหน่งรถด้วยพันธุนั่นแสดงว่าถ้าท่านใดอยากจะออกบ้านออกรถอะไรเนี่ยซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะเป็นฤกษ์เป็นยามที่ดีที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้ชายไม่ว่าลูกหลานบ้านเครือแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะจะมีโรคอยู่อย่างหนึ่งก็คือผู้ใหญ่อาจจะใช้เงินเยอะโรคกระเงากระงอดขอตังค์เพิ่มหน่อยอะไรพวกนี้ค่ะจะถือว่าเป็นโรคได้หรือเปล่านะเป็นข่าวดีค่ะมีแต่เรื่องดีๆมาดูสุขภาพของตัวคุณเองบ้างเมื่อมี5ดาบมี The Devil มี Queen ถือเหรียญสุขภาพอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้เงินอาจจะไหลออกบ่อย อีกตัวหนึ่งให้ระวังภาวะด้านอารมณ์และความคิดค่ะจะตึงเครียดสะสมเป็นเพราะว่าความคาดหวังอยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนู้นแบบนี้คือหวังสูงพอมันผิดเป้าไปอาจจะทำให้เครียดทั้งที่จริงนะผลงานไม่ได้เสียหายนะเพียงแต่เราตั้งเป้าไว้สูงเท่านั้นเองมาดูด้านความรักบ้างขึ้น The Fool อันนี้ดราม่าละซีเรียสละแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับด้านความรักท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจนฝั่งคนรักคู่ครองเป็น The Fool ฝั่งตัวคุณเองเป็น5ดาบถ้าท่านใดที่มีปัญหากระทบกระทั่งกันใจเย็นๆนะคะถามตัวเองก่อนว่าเพราะไพ่ The Devil เนี่ยมันแทนคนอารมณ์ฉุนเฉียวเจ้าชะตายังเป็น5ดาบอีกอารมณ์ยิ่งขึ้นได้เร็วด้วยช่วงนี้ถ้ามีปัญหาดราม่ากันไม่ว่ามือที่3นะคะเพราะไพ่ The Devil มันเป็นไพ่ของมือที่3อยู่แล้วคนรักคู่ครองเนี่ยขึ้น The Fool อาจจะทำตัวไม่อยู่ในกรอบของความรัก The Fool เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเที่ยวเตร่ชอบทำอะไรที่เสี่ยงเป็นเทพของสุราเมรัยเขาอาจจะไปทำอะไรที่นอกรีดนอกรอยไม่น่ารักสำหรับความสัมพันธ์ของคุณเอาแบบเบาๆก่อนนะอาจจะได้กระทบกระทั่งกันรุนแรงถึงกับหันหลังให้กันนะคะแล้วน้ำพึ่งหยดเดียวจะส่งผลให้ถึงขั้นได้เลิกลากันนะคะคนคนหนึ่งจะโบยบินออกจากคุณไปเพราะไพ่ The Fool คนคนหนึ่งจะออกจากบ้านไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาโดยไม่หันหลังกลับมาคาแรคเตอร์ของไพ่เป็นอย่างนี้เมื่อเป็นความรักนั่นแสดงว่าเขาจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์และท่านใดที่มีปัญหารักสามเศร้าเกิดขึ้นคนคนหนึ่งกำลังจะปันใจค่ะความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนเดิมมันจะถอยห่างออกไปถามว่าถึงขั้นจะเลิกกันไหมมันก็ยังไม่90%นะคะมันไม่เลิกแบบ100%แต่ไปแน่ๆมีคนคนหนึ่งออกไปจากชีวิตเราความสัมพันธ์มันจะไม่เหมือนเดิมขอให้ใจเย็นนะคะถ้าหากมีปัญหากระทบกระทั่งกันแบบนี้ให้ใจเย็นเข้าไว้เพราะ5ดาบมารีวิวมาเนี่ยภาวะนี้คนวันอังคารไม่ทนค่ะจะแรงเป็นพิเศษส่วนสาวโสดหนุ่มโสดคนวันอังคารนะคะถ้าถามหาความรักใหม่จะมีเข้ามาไหมมีเข้ามาค่ะแต่เหมือนเดิมค่ะตำแหน่งคู่รักมันเป็น The Fool แล้วตำแหน่งไพ่ที่เสียที่สุดคือ The Devil นั่นแสดงว่าเข้ามาก็ไม่ได้มีความจริงใจให้เว้นแต่ว่าคุณไม่ได้แคร์คุณคิดว่าก็ส่วนใหญ่คนที่ดูช่องนี้อายุ24-25อัพแล้วทั้งนั้นเป็นวัยผู้ใหญ่ทั้งนั้นไม่ใช่วัยเด็กเพราะต่อไปหมอจะจำกัดคำคลิปเนี้ยสำหรับอายุ18ปีขึ้นเท่านั้นเพราะว่าไม่อยากให้เด็กๆมาดูเพราะว่าคำทำนายของหมอจะทำนายในรูปแบบของคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าดังนั้นเมื่อเป็นแบบเนี้ยคนที่เข้ามาเนี่ยไม่จริงใจถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ยี่หร่าด้วยความเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่จริงใจก็สนุกกันไปผ่านไปก็แค่วันไนท์สแตนฉันไม่ถือสาอันนั้นก็แล้วแต่คุณเลยค่ะปล่อยเลยไม่ว่าอะไรกันแต่ก็ดูแลตัวเองด้วยเมื่อมี The Devil หมอต้องเตือนว่า The Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของโลกยะวิสัยแบบ100%ถึงจะย่อมมันตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียมันจะมาให้คุณมันจะส่งผลกับคุณนะคะดังนั้นเขาถ่ายคลิปเราไหมเขาเป็นคนที่สะอาดปลอดโรคไหมถ้าจะให้ความสัมพันธ์มันเลยเถิดเกินเลยนะคิดตรงนี้แต่ถ้ายังแค่คบกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวมีเพื่อนเที่ยวกลางคืนมีเพื่อนเที่ยวท่องราตรีอย่างนี้ก็ถือได้ก็ได้นะคะแต่ว่าก็ให้ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก็แล้วกันหมอเตือนแค่นี้ละค่ะที่เหลือแล้วแต่คุณมาดูเรื่องปีชงบ้างสำหรับปีชงของปีชวดนะคะคนที่ชงเต็มๆเลยก็คือปีมะเมียชงเต็มๆเลยค่ะ
คนปีมะเมียเนี่ยชงเต็มๆคนที่เกิดปีมะแม่เนี่ยเขาจะเป็นเกลอกับมะเมียดังนั้นก็จะเจอไม่ใช่ชงร่วมนะคะเขาเรียกว่าไห่ก็คือการให้ร้ายนินทาใส่ร้ายป้ายสีจะหนักจะเบาอยู่ที่การกระทำค่ะใช้แพทเทิร์นเดิมค่ะการกระทำณปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงอนาคตอีกปีหนึ่งอีก2 ปีเป็นแบบมีผลกระทบแบบจิ๊บๆอ่ะบางปีไม่เกิดเลยแต่ว่าก็จะให้เป็นความรู้ติดไว้นิดนึงก็แล้วกันปีเถาะเนี่ยจะเจอเรื่องเฮงเนี่ยก็คือเบียดเบียนเจอคนเบียดเบียนไม่มีสัมมาคารวะต่อเราอาจจะต่อแถวอยู่มีคนมาแซงแล้วแซงแบบน่ารังเกียจไม่มีมารยาทอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะคะยกตัวอย่างให้ฟังอีกปีหนึ่งปีรากาจะเจอผัวก็คือแตกหักแตกสลายใจร้อนส่วนใหญ่เป็นเรื่องของภาวะอารมณ์อะค่ะอาจจะมีการปาดหน้ากันแล้วลงมาทะเลาะกันตีกันต่อยกันซึ่งตรงนี้เราห้ามตัวเองได้ไงคะเราไม่จำเป็นที่ต้องลงไปทะเลาะกับใครถ้ารู้ว่าช่วงนี้ฉันเป็นปีละกาอาจจะเดินเศษมาเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเรื่องใจร้อนมากระทบหัวใจเราก็แค่ระงับตัวเองไม่ต้องไปเสี่ยงรอเรื่องดีๆดีกว่าค่ะเพราะอย่างน้อยๆก็มีทองหยางเข้ามาปีละกาก็เป็นทองมันก็ยังเป็นประโยชน์อะไรบางอย่างที่จะได้ผลประโยชน์ติดตัวมากับคนปีละกาอยู่เห็นไหมคะมันมีเรื่องดีแทรกเข้ามาค่ะแต่อย่าไปมองแค่ว่ามันชงอย่างโน้นอย่างนี้เพราะปีชวดเป็นธาตุน้ำ ทองเกิดน้ำอาจจะเป็นเหนื่อยหน่อยทำงานเยอะยิ่งทำงานเยอะยิ่งได้เงินอย่างนี้ก็ได้อาจจะเอ่อด้วยความที่มันมีน้ำแทรกเข้ามาเราเป็นทองเราต้องถ่ายเทออกอาจจะทำให้เราใจร้อนในความใจร้อนเราระงับได้ด้วยสตินะคะอย่าหลงไปกับปีให้มันมากนักเพราะว่าไอ้พวกปีที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นชงเป็นอะไรก็ตามตัวหมอเองเนี่ยเป็นหมอดูมา20ปีเวลาปีชงไม่เคยสะเทือนเลยค่ะไม่สนใจด้วยอยู่บ้านสวดมนต์ไม่ไปปัดไม่ไปอะไรกับใครทั้งนั้นแหละแต่ถ้าใครมาปรึกษาก็ให้คำปรึกษาแต่ตัวเองอ่ะอยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีล5ให้พร้อมเพราะหมอไม่นินทาไม่ด่าใครไม่วุ่นวายกับใครรักษาศีล5ให้ทั่วพร้อมก็พอแล้วนะคะสำหรับตรุษจีนปีนี้แล้วก็วาเลนไทน์ที่จะถึงก็ขอให้มีความสุขกันมากๆสำหรับพี่น้องชาวจีนและก็ทุกๆคนตรุษจีนที่จะถึงนี้ก็ซินเจียยู่อีซินนี้หัวใช้เฮงๆปังๆรวยๆเงินทองเพิ่มพูนนะคะท่านแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆถ้าอยากสนับสนุนช่องลานินชา4289จริงๆกด Subscribe และกดติดตามค่ะกระซิบเบาๆรู้กัน2คนรู้กัน2คนโฆษณาก็อย่ากกดข้ามกันนะคะแค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนช่องแล้วค่ะสวัสดีปีใหม่จีนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ